ทุกครั้งที่ร้องเพลงเนี่ยเราก็จะมีความสุขกับมันแล้วเราก็อยากให้คนที่ได้ยินเสียงเราเนี่ยมีความสุขไปกับเราด้วยค่ะประกวดเสร็จมานะคะสวยก็มีซิงเกิลของตัวเองแล้วก็มีโปรเจกต์ต่างๆเข้ามานะคะเขาฟังเสียงอะไรเงี้ยดูแบบว่าดูเหมือนคนละคนกับที่เราเป็นว่าเสียงสวยอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผอมเสียงพอมากเลยนะจะมีผลงานเพลงไหมเขาก็เข้ามาชอบแบบพี่หนูเขินหนูไม่อยากพูดขอโทษที่ฉันไม่รู้ว่ามันมากไปรักมากจนฉันล้ำเส้นเธอไปไกลโปรเจกต์นี้พวกเราก็จะมาร้องเพลงถ่ายทอดความรู้สึกความรักความคิดถึงที่หายไปในแต่ละแบบแต่ละมุมมองของแต่ละคนนะคะอย่างเช่นเพลงของสวยนะคะก็จะพูดถึงมุมมองความรักของคนที่รักใครมากเกินไปแล้วเกิดไปล้ำเส้นเขาโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปนะคะเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงนึงที่พูดถึงมุมมองความรักในเรื่องของการล้ำเส้นนะคะสำหรับเพลงของกรมนะคะก็พูดถึงความรู้สึกของคนคนนึงที่ข้างนอกดูเข้มแข็งแต่ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วอ่อนแอก็แค่ดูรูปเก่าใบเดียวก็ทำให้เสียน้ำตาได้ค่ะแต่หันไปเจอรูปเก่าที่เรายืนข้างในเพลงไม่ได้ยินที่เมย์ร้องเนี่ยก็จะเป็นความคิดถึงที่บอกคนที่เขาจากเราไปแล้วสำหรับเมย์เพลงนี้ก็มันได้ทั้งเศร้าทั้งสุขนะคะเพราะว่าแค่รู้สึกคิดถึงเนี่ยมันก็คือความรักนะคะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ว่ามันจะเป็นเศร้าหรือว่าสุขแต่ยังไงมันก็เป็นความรักเหมือนกันสำหรับเพลงของนิกนะคะจะเป็นเพลงคำที่หายไปนะคะเพลงนี้ก็จะพูดถึงคำที่เราเคยลืมไปแล้วอะค่ะแล้ววันนี้เราแบบกลับจำมันขึ้นใจมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันก็สายไปแล้วที่เราจะพูดออกไปอะค่ะคงเพราะเราต่างคุ้นเคยจึงละเลยบางคำหายไปพวกเราทำในสิ่งที่เรารักนะคะนั่นก็คือการร้องเพลงนะคะฉะนั้นไม่ว่านิกจะไปร้องเพลงที่ไหนอาจจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่หรือว่าที่ไหนก็ได้อะนิกจะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากค่ะการร้องเพลงมันไม่เหมือนเครื่องดนตรีอะค่ะเวลาที่เราร้องเราก็ต้องส่งอารมณ์ให้คนที่ฟังได้รับรู้ถ้าเพลงมันเศร้าเราก็ต้องเศร้าถ้าเพลงมันสุขเราก็ต้องสุขแค่หลับตาเช็ดหน้าขึ้นแล้วก็เปล่งเสียงออกมาแค่นี้ทุกอย่างก็แทบจะหยุดไปเลยขอแค่ได้ร้องเพลงก็พอแล้วค่ะทุกครั้งที่ร้องเพลงเนี่ยเราก็จะมีความสุขกับมันแล้วเราก็อยากให้คนที่ได้ยินเสียงเราเนี่ยมีความสุขไปกับเราด้วยค่ะ